ผู้ใดก็มาเบิ่งพี่กุลสวัสดีจ้าทั้งหอนเจ้าหมอจะมา กินน้ำแหน่ พิตามาจ้ากินตำถาดงักแล้วอยู่จะให้เบิ้งตำถาด150 บาทมีปูมีกุ้งมีหอยแมงภูมีข้าวปุ่นมีหอยแครงมีฮอทดอกมีลูกชิ้นมีอย่างอีกกว่าแม่อุ้ยหลายขากหลายแห้งอันนี้ก็ไก่ อันนี้ไก่วิเชียนไก่ย่างวิเชียนส่งมาให้เนี่ยส่งมาให้สู้หยางส่งมาทางสู้หยางอันนี้อ้วนกินหรือว่ามันเข่ากล่องไม่ได้เหมือนเพราะของกินมันหลายสู้อย่างนึงสู้หยางอยู่หมองผู้นี้อยู่ไก่ค่ะไก่วิเชียนตัวหนึ่งพี่ปองมาด้วยจ้าพี่ปองโอ้ตายเนี่ยเจ้าเนี่ยเจ้าเนี่ยยังงั้นเริ่มกินไก่วันหนึ่งได้10 บาทก็กินหลายกว่าบัวเขียวมาตำถาดยักษ์มาไปรีอ้อยจอยจำน้ำเห็นชัดบ่เห็นเนี่ยบอกมึงชัดบ่ไปธุระกลับมาภาพมันจะบ่อยไปหาหมอเดี๋ยวก่อนไปจ่ายชอบปัญญากิจแบบแสบแห้งมาจ้ามากินก่อนกินด้วยไหมมาสั่งเราไม่ต้องขอมาเลยสันจักมากินได้อีปูตำอะไรยังก็แม่ตำถาดทะเลนี่จีนไก่ย้ำเต็มไหมน้องนี่จีนไก่แบบนี่กุ้งน้ำนี่กุ้งแสบเป็นตาแสบเนื้อยูกิประสานมาบัวเขียวมาเลยเธออยากได้จ้าประสานมาอยากก็มาไม่ใช่บ่อยลูกม่วงกันนี่น่ากินกุ้งมากน้ำมาใส่กระติมมาเย็นต้องเอาเป็นขวดในตู้เย็นนะพ่อกินมันจะแสบแท้ผู้อยากมาสั่งมาอีลูเธอตอนแรกฉันสิใส่ถาดหน่อยฉันใส่ถาดหน่อยมันหล่นถาดฉันก็เลยต้องใส่ถาดยักษ์ไงเนี่ยไปปลาหมึกไม่ยากกินเลยตลาดกระเสือไปก็ไปส่วนแต่แนวอยากแนวกินมันต้องรู้เหรอเปิดไม่ต้องกินของหนูเอาให้ช่องตู้เย็นมาให้หนูเนี่ยพอเย็นพอใกล้กับเป็นโตเหมือนเดิมไก่วิเชียนแสบเด้อกินไก่ย่างวิเชียนในอย่างนี้เราเห็ดแสบเนาะงามมาก
อืมเอากุ้งน้ำกูสมศรีว่าเดี๋ยวมาว่าสั่นว่ามาพอตะไลถาดละมึง เสียวไม่เลย ไปซื้อไม้ได้ไหมบอมอ่ะขอบพระคุณค่ะกินย้ำได้กระไรย้ำนั่นแหละน้องพี่ใครเนี่ยพี่โอ้ยพี่นี่เลยทักมาผู้เด็กอินบอกมาเลยโอ้เจ้าก็กินน้ำลายข่อยแตกว่าสันมาจะไปตูนผักเนาะข่อยปากปักข่อย กุ้งกระตือติดอัน กินลองสิไปพูดขายของตอน รวยเรารวย ขายของออนไลน์สบายเลยเสียบอะไร แซ่บ บอกไว้ไม่ถูกเหมือนกันนะ ไม่วันจุ่มหอยแบบถ้าประมาณเครื่องหลายเท่ากับซื้อตำหุงซื้อมากิน ต้องมีซื้อ แซ่บนี่ก่อนกินครับกินบักซี่แล้วสุกปูหมูเนาะจอมหัวมันใจถึงเหมือนจะจอมหัวมันใช่กันเพราะไม่อยากกินกับนอนไรตัวใบบางคนก็จอกกับมาเบิงย่ำเหลืองง่ายย่ำมีเวลาว่างก็จอกกับทางก็บอกว่าโอ้มีอะไรมากกว่าเบิงย่ำตัวไรสดอยากกินเขาไม่ได้กินเขาได้ซื้อกันมาแซ่บไร มึงนี่เลย บักหอยอันนี้บอกมาว่าเนี่ยหยุดเอาที่เธอจุดเอาที่เธอแบบนี้จุดเอาที่เธอประจันมาเป็นหอยใส่ไม่อะไม่ใส่ไม่จิ้มนะ มันไม่ออก ก็หมดสดน้ำน้ำใส่มือน้ำพี่เจี๊ยบที่มากินแต่มะฮุงมากินแต่มะฮุงมันจะรู้หอย หัวบอก
หัวบักหอย มาบอกหน่อย นี่ไง ยังไงครับ ดีจ้าโยกิพี่เจี๊ยบปังมากเลยเนาะปังขึ้นตามลำดับปังขึ้นเรื่อยๆเนาะเจี๊ยบ ค่ะ เป็นพี่ตุ๊กไปส่งของยกลังเลยเดี๋ยวนี้ตัวแทนที่สั่งกันยกลังเนาะลูกค้าบางคนที่ใช้แล้วแบบว่า จิตใจก็คือยกลังไปเลยอีแมงก็กินไปจะแสบแถวครับ แซ่บ สุกบังหอยกินไปจะแสบแถวครับแสบอยู่เนี่ยแสบบ่แม่ แซ่บ ยุงเขาจะได้กินข้าวเศร้าอันข้าวหยาด ไปหาหมอ เอ้าปุ่ง อันนี้บอลไปหาหมอ ไอ้อันนี้น้ำไอ้อัน แล้วท่านจะลองใช่ไหม พวกขายของมาเลยใครอยากรวยโพสต์ขายของเหมือนเป็นหนี้20 ล้าน หัวบักหอย ขายแต่กับพวกเลยเนาะขายแต่กับพวกขายดีกับพวกบอกอามบอกอันนี้อามด้วยก้อยกลืนน้ำลายตามได้เลยมั้ยกลืนน้ำลายตามเลย มาแม่ แล้วนี่ก็เจ้าน่าจะแบบว่าอันนี้นะกินด้วยกันได้นะ ไปหาเซฟวันก่อนอยากแต่บะฮูจันเบิ่งไรตัวนี้แหละสิไป บอกมีวันเอาคาโฆษณาไม่เฮาเด้อคาเห็นให้ลูกค้าน้ำลายแตกตรงไปหาตอนนี้เลย นี่ยินบ่อ่านบอกมีวันเอาคาโฆษณาไม่เฮาเห็นไหนมีลูกค้า แซ่บเบอร์ มีอยู่จังสี่ละชีพประจำวันกินแล้วก็ไปโพสต์ขายของรับออเดอร์แล้วก็ไปส่งของ ทำมากันนอน คำมากกนอน เต้นเป็นกับโพดขายของ จนถึงกับพวกขายของ ถึงเวลาไปกิน ถึงเวลาก็กินแล้วก็ถึงเวลากับภาพเมย์บอลไปดูดอัน ถึงเวลาก็ไปออกกำลังกาย ออกกำลังกาย ที่แจงเดินจานซื้ออาหารมากินด้วย ชีวิตมันช่างมีความสุขเหลือเกิน เป็นบอกไทยเป็นเนี้ยบอกไทย หา ก่อน ที่ไหนได้มีความสุข แสบบอ ได้ แส ออบ กกำลังกายด้วยปมหอยก็อร่อยดี อ้อมหอยก็แสบคนอยากหาบอกไทยอะบอกไทยเบิ่งคัด เว้ยอื้อ จุกดัก เตรียมเลย ตีกันเนี่ยกุ้งสีน้ำประทันเหรอกินไร้ขาดได้สัว ไม่ได้เขาขายของนักเรียนอยู่ งานเห็นมาได้หน่อยมันปีเทอมเนี่ยมาไปโรงเรียนเห็นไหม ดู น่ะเห็นไหมฮะบ้านไหนอืม
อืม มาตาก้อน อืม ที่เบอร์อยู่ในใจที่บ้านอยู่ในใจที่บ้านนี้บ้านนี้ก็บ้านนี้ว่าไปฟังเล่น อืม ก็บ้านนี้ไม่บ้านนี้ว่าตัวบัวเรียนบ้านนี้นี่บ้านนี้แม่ครับกับบ้านนี้งานนี้บ้านนี้เลย อีปู ขอบคุณที่ไปกินได้เยอะอะบาทเด้ ไรข้าวโพดน่ากิน กินไหมแจ็บกับสิมีเสียงแจะอยู่สิล่ะแจะแจะแสบบอแสบแห้ง ตัวหวยไปรูดได้พูดลอยๆจ้ะ บัดบัดไป ดูนั่น ไปหนิงมาแล้วมันเป็นไล่ถาด ไป นี่หนิง กินไหม มากินหนังจ้ะแม่มึงมากินหนังมากินเนี่ยมันมากินไงทีมันทำให้อ้วน ไปเที่ยมโอ้ยอยากกินน้ำแล้วทำพี่หนิงมาไปเที่ยมกินเบิ้งส้มเราสิกินห่อแรงเลยห่ออิ่มแห้งบ่กินข้าวก้อนน้อยก็ดีเนี่ยนั่นแม่งอะลดหุ่นไปด้วยจำนั้น เจ้าคือประตามข่อยนี่จ้ะว่าเบาหวานข่อยขึ้นบ่ ไปหาโรคยอดฮิตไม่เหมือนเบาหวานกับความดัน ไม่บอกไว้อุบาทครับ บางจะมีบอลจูบของหอยเลยต้นหุ่งเหมือนแม่แกหาต้นหุ่งอยู่แต่ที่มันสวยเตรียมตำหุ่ง นี่ทำได้ดีจริง หึ นี่นะอาจจะเรื่อง ตามเบาไว้ดิ ทำได้ทำมากตัวนี้ เขาจะไม่กิน มาอิ่มแล้วไม่มีบอลอิ่มแม่นี่หนังนี่ขู่หลังนั่นหรอบอกหวยบอกดีแล้วไปกินมือที่3มาเขาบอกหวยแม่ผู้ใดอยากกินที่ส่งไปให้สรวยมาแล้วแม่สรวยมาแล้วแม่สรวย คำเพียวเลยพอเอ้ย
ว่า ปาดไปเซิน มากินเขาวน้ำแม่นะลูกมาแม่ไปหาหมอมาตามาเกิดโรคเกิดติดโรคคนเห็ดนี่ล่ะไม่ได้กิน ไล่ ข้าว ถาดไล่ถาดเมิดจำถาดหยักเบิดกิน2 คนก็มีบ่อน ไก่ย่าง ไก่วิเชียนไก่แต่ยังไก่กินมาเมิดจงไว้เดี๋ยวไปเถาเวฟมีไหมพอเวฟอยู่อันนี้ก็จงไว้กินมาเมิด มากินอันนี้ก็ได้ลูกมา สมก็ไม่ได้กินซ้ำเนาะ มากินมา กินอันนี้ คุณหอดลูกกูน กินหอลูกไส้ ที่ดีคือกินนั่นใด กินอยู่กินนั่นไหนบอกแล้วแน่ไอ้ตายบอกแล้วแน่กินผสมตอนไปเสียสหก่อนก็เลยซื้อมาน้ำผสม หมูต้มเดียวหอดได้สูงต้มไปลูกกูกินได้ดิ มีบอลนางถาดไปจ่ายเงินค่าสหกรณ์น้ำลายเพิ่นแตกอยุบพระแตกเพิ่นนางแกน้ำลายไหมนั่นสิล่ะให้บางคนน้ำลายแตกอันนี้แก้วขมิ้นแต่ว่าแก้ววินแดดได้ดีเลยนะแม่เนาะแก้ววินแดดได้ดีเลยอันนี้กะปิอันนี้แก้วกะปิคือแบบอันนี้แก้วนี้แบบแก้วกะปิว่าแก้วเพื่อกันเพื่อกันเนาะก็ห่อไปดีแหละหรือเราเห็นถามหาแก้วแล้วเลยเอาให้เพิ่มนะถามล่าวันนี้แก้วบอลนะหงเลย กินเลยปลาหมอเลยเสร็จแล้ว ไปหาหมอมาแล้วผ่าน3 ผ่าน เอาไป30 เท่าไรก็ เท่าสาม 130ความดัน ต้นดันลอย60ความดัน160ความดันหลายนอนมารับคิดหลาย คิดมาก อันนี้กับปิเนี่ยอันนี้กับปิ นี่ก็แซ่บอยู่ ไอ้ตายเห็นง่ายกว่ามันเนี่ย เขาไปเขาแรกกินของ แค่ ง่ายไป เงาเขาง่ายอย่างนี้ก็สวยแล้ว กินของไปลูกก็ยินดีบอกกันเนาะ ขึ้นหัวลูกกูเต้นหน่อยหูก็ยัง เดี๋ยว หูก็ยัง แล้วสิหายเดี๋ยวแล้วสิขอถึงลงใต้สิหาย